กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับกรมอนามัยแนะเก็บน้ำฝนให้ปลอดภัยควรต้มเดือดก่อนดื่มนะคะกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเตือนพื้นที่เสี่ยงใกล้โรงงานอุตสาหกรรมเรื่องเก็บน้ำฝนนะคะหากจำเป็นก็ควรทำความสะอาดรางรับน้ำฝนแล้วก็ภาชนะเก็บน้ำให้พร้อมใช้งานนะคะเพื่อความปลอดภัยก่อนที่เราจะนำมาใช้ดื่มก็ควรต้มให้เดือดลดความเสี่ยงจากโรคระบาดทางเดินอาหารและอุจจาระร่วงได้นะคะด้านนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่าขณะนี้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนการเก็บน้ำฝนไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคนะคะในช่วงแรกๆที่ฝนตกก็อาจจะเกิดมีความสกปรกถึงได้บอกว่าเวลาช่วงฝนตกให้น้ำฝนชำระล้างหลังคาออกไปก่อนแล้วพอฝนตกหนักให้ห่างไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วค่อยรอน้ำสะอาดขึ้นมาที่ให้ทำแบบนี้ใช่ไหมที่ฝนตกก็คืออาจจะเกิดความสกปรกนั่นเองแล้วก็ความเสี่ยงจากสารเคมีได้นะคะโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ห่างที่อยู่ใกล้กับโรงงานอุตสาหกรรมนั่นเองการจราจรหนาแน่นหรือมีมลพิษทางอากาศอย่างเช่นฝุ่นละอองขนาดเล็กคือ PM 2.5 ควันหรือก๊าซที่เกิดจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงนั่นเองรวมทั้งความสะอาดหลังคาที่รองรับน้ำฝนและก็ภาชนะเก็บกักน้ำฝนใช่ไหมคะซึ่งจากข้อมูลการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำบริโภคครัวเรือนพุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมาโดยกรมอนามัยพบว่าน้ำฝนที่ครัวเรือนเก็บไว้บริโภคผ่านเกณฑ์มาตรฐานน้ำบริโภคร้อยละ 29.4 ส่วนที่ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานพบการปนเปื้อนแบคทีเรียมากที่สุดเลยนะคะแล้วก็พบสีความขุ่นแล้วก็ความเป็นกรดด่างเกินเกณฑ์มาตรฐานเพียงเล็กน้อยนะคะเนื่องจากการดูแลทำความสะอาดของพื้นหลังคารองรับน้ำฝนภาชนะบรรจุน้ำฝนไม่ถูกหลักการสุขาภิบาลน้ำบริโภคทั้งนี้การเก็บน้ำฝนไว้บริโภคหรืออุปโภคให้ปลอดภัยนั้นควรเริ่มจากการสำรวจความพร้อมของรางรองรับน้ำฝนด้วยนะคะต้องไม่ชำรุดไม่มีเศษใบไม้กิ่งไม้ถ้าสามารถทำความสะอาดเก็บกวาดสิ่งสกปรกบนหลังคาได้ด้วยก็ได้ยิ่งดีเลยนะคะสำหรับภาชนะบรรจุน้ำฝนก็ควรสำรวจดูความชำรุดแตกรั่วแล้วก็ต้องล้างให้สะอาดทั้งภายนอกและภายในด้วยนะคะโดยเฉพาะภายในต้องทำการฆ่าเชื้อโรคด้วยการแช่หรือฉีดพ่นน้ำคลอรีนในขั้นตอนสุดท้ายนะคะของการล้างด้วยในการกรองน้ำฝนนั้นควรปล่อยให้น้ำฝนที่ตกชำระล้างสิ่งสกปรกในอากาศบนหลังคาและรางรับน้ำฝนทิ้งไปสักระยะหนึ่งก่อนนะคะแล้วค่อยรองน้ำฝนในภาชนะที่เตรียมเอาไว้เมื่อเต็มแล้วใช่ไหมคะปิดฝาภาชนะให้มิดชิดเลยนะคะโดยใช้ตาข่ายพลาสติกปิดปากภาชนะให้แน่นก่อนปิดฝานะคะเพื่อป้องกันสัตว์หรือแมลงหรือเช่นจิ้งจกแมลงสาบเข้าไปอาศัยอยู่นั่นเองการดูแลที่ตั้งภาชนะเก็บน้ำฝนให้สะอาดต้องไม่เฉอะแฉะดูแลความสะอาดของภาชนะเก็บน้ำฝนอย่างสม่ำเสมอด้วยไม่ควรนำสิ่งของต่างๆไปวางหรือกองไว้บนภาชนะที่เก็บน้ำฝนนั่นเองเพราะจะทำให้เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์แมลงนำโรคได้นอกจากนั้นเพื่อให้ความมั่นใจก่อนที่เราจะนำน้ำฝนมาดื่มใช่ไหมคะก็ควรต้มให้เดือดก็ประมาณ1 นาทีก่อนนะคะเพื่อลดความเสี่ยงจากโรคระบาดทางเดินอาหารที่เกิดจากน้ำเป็นสื่อนั่นเองนะคะขอพักสักครู่นะคะช่วงหน้าพบกับช่วงที่3ของรายการค่ะ